นะคะเราก็กำลังจะไปที่เกาะงามกันแล้วค่ะแล้วยกลงเรือตรงนั้นของเจก็ดีไม่เห็นหน้าฉันเลยน่ารักว่ะเกาะงามอยู่ตรงนู้นนะคะไม่หรอกเราพายทวนกระแสน้ำมันเลยเหนื่อยด้วยเว้ยถ้าพายตามกระแสน้ำมันจะไปเร็วเห็นไหมกระแสน้ำมันมา ยอดน้ำใสแบบสีฟ้าน้ำทะเลคือของจริงอันเนี้ยพูดเลยค่ะใสคนเดียวเลยตอนเนี้ยเว้ยไม่แกล้งไม่ได้แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วค่ะเกาะงามนะคะชมหน้าคนไทยเรือสุดยอดค่ะมีตัวเดียวถึงแล้วค่ะเกาะงามโหเหนื่อยมากเลยตะเกียบพายมาเพื่อนนะไม่ใช่เรานี่นะคะแล้วก็เข้ามากินที่ตั๊กแตนโฮมสเตย์นะคะบรรยากาศดีนะคะสวัสดีครับชื่ออะไรครับใครนะซีซานเป็นฝาแฝดเหรออ๋ออันนี้นะคะคือที่นั่งนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตกหมึกค่ะอุ้ยไปค่ะลุยบนเรือตกหมึกนะคะจะไปตกหมึกกันนะคะ เรามาดูกันว่าคืนนี้เราจะได้ปลาหมึกเปล่าจัดมาตกหมึกแล้วนะคะเราจะได้มากินปลาหมึกด้วยมันเขากำลังเตรียมเตาให้เรา
ว่ะยังไม่ได้ปิ้งห้องใช่ไหมคะปิ้งแค่นี้ก็อิ่มแค่นี้ก็อิ่ม หลับจะไหม